สวัสดีครับคลิปนี้มา DIY เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Apple Watch Gen 3 กันนะครับใครที่ใช้ Apple Watch อยู่แล้วมีอาการแบตเตอรี่กระโดดนะครับชาร์จเต็มแต่ว่าใช้ได้แป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงแบตก็หมดหรือไม่ก็ชาร์จแป๊บก็อยู่ดีๆขึ้นมาเต็มเฉยเลยแสดงว่าแบตเสื่อมนะครับอาการก็ธรรมดาเหมือนมือถือเหมือนโทรศัพท์เรานี่แหละครับใช้มานานๆ 2-3 ปีหรือปกติแล้วก็น่าจะสักราวๆสัก 4 ปีนะครับแบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ซึ่งผมเปลี่ยนมารอบนี้เป็นรอบที่2นะครับแบตเตอรี่ที่เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ไม่มีคุณภาพใช้งานในประมาณ4 เดือนไปแล้วนะครับก็เลยหาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ตัวนี้ศึกษามาแล้วเขาบอกว่าค่อนข้างดีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ชมแล้วก็จะใช้งานไปสักพักถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีคำถามหรืออยากได้ข้อมูลว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเห็นเขาคอมเมนต์ว่าดีและอีกอย่างหนึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ประกัน1 ปีนะครับก็คิดว่าน่าเชื่อถือสำหรับแบตเตอรี่ข้อมูลของเขาก็ประมาณนี้ครับรุ่นนี้นะเป็นสำหรับ S3 นะครับรุ่น GPS 38 มิลลิเมตรนะครับเป็นยี่ห้อโนฮอนนะครับเข้าใจว่าเป็นยี่ห้อญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่าใช่ญี่ปุ่นหรือจีนนะแต่เป็นภาษาจีนนะครับสมาร์ทวอชแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เขาบอกว่า High Quality Battery นะครับเห็นเขามีประกันก็คิดว่าน่าจะโอเคดีก็เลยสั่งมาใช้งานนะครับสิ่งที่คุณต้องมีคือแบตเตอรี่แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดเครื่องมือนะครับเครื่องมือตัวนี้ผมได้มาตั้งแต่การเปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งที่แล้วมาพร้อมแบตเตอรี่นะไม่น่าล่ะเขาแถมเครื่องมือเขาก็เลยแบตเตอรี่อาจจะไม่มีคุณภาพเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ซื้อมาโดดๆนะครับใช้เครื่องมือชุดเก่านะจะต้องเป็นเครื่องมือที่มีตัวแซะและมีไขควงนะครับตัวนี้มาพร้อมหลายๆอุปกรณ์เลยมีที่คีบแต่จริงๆที่คีบก็อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ส่วนไขควงเนี่ยใช้แน่นอนนะครับเป็นไขควงคล้ายๆไขควงของ iPhone นะไขควงตัวนี้ก็เป็นไขควงแฉก4 แฉกธรรมดานี่แหละครับแต่เป็นไซส์เล็กนะครับเขาให้มาพอดีกับน็อตของ Apple Watch อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นบางๆระวังบาดมือนะเอาไว้แซะนะครับเราจะใช้ตรงนี้เพื่อที่จะกรีดตรงจอเพราะว่ามันไม่ลึกมากถ้าใช้ตรงเนี้ยมันจะเข้าลึกไปนะครับผมครั้งที่แล้วผมพิสูจน์แล้วว่าตรงนี้กำลังพอดีนะครับส่วนอื่นๆก็ตรงนี้ก็ได้นะครับกดกรีดไปตามจอแบบนี้เลยแบตเตอรี่เพิ่งแกะใหม่ๆนะครับเขามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องก็จะมีเอกสารเป็นภาษาจีนนะเป็นแบตเตอรี่จีนนี่แหละครับชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะซีลเป็นความร้อนมานะครับเราก็จะแกะใช้งานใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาสั่งมาเพิ่งถึงนะครับแล้วก็มาดูกันว่าตรงนี้คืออะไรนะครับพอมาดูข้างในเขาจะเขียนว่าเป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับเป็นรุ่น A1848 3.82 โวลต์นะครับ279 มิลลิแอมป์อาวนะครับก็สเปคใกล้เคียงกับมาตรฐานเดิมนะตรงนี้เขาจะมีกาวติดมาให้ด้วยคุณก็ลอกแถบตรงนี้ออกนะครับลอกออกก็แปะใส่ลงไปเลยตรงนี้ก็จะมีเป็นแจ็คมาให้ตามปกตินะครับแจ็คตรงรุ่นพอดีสิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นก็ต้องละลายกาวแกะจอครับให้เอาสายออกก่อนนะเพราะว่าเราจะเป่าความร้อนนะครับกดตรงนี้กดแล้วก็เลื่อนออกเลยนะครับให้วางท่าให้ถูกต้องจะได้ไม่ลืมนะครับวางท่านี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นอยู่ด้านบนนะครับก็กดเช่นกันแล้วก็เลื่อนออกนะครับโอเคเนี่ยนะครับหลักการถอดสายของ Apple Watch เสร็จแล้วก็ตรงนี้คุณจะต้องเป่าความร้อนให้กาวละลายนะครับเช็คความร้อนนิดนึงความร้อนมาละเป่าครับเป่าแล้วก็เช็คความร้อนนิดนึงนะครับต้องไม่ร้อนเกินไปร้อนแล้วก็กรีดครับต้องไม่ร้อนจนเกินไปนะค่อยๆแซะครับตรงนี้แซะตามมุมนะครับนี่นะเขาจะกรีดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับดูใกล้ๆกรีดไปนะครับกรีดไปเรื่อยๆเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆรอบด้านเลยนะครับเราจะกรีดให้ดูเหมือนจะหลุดออกมาแต่ไม่ต้องลึกมากนะเพราะว่าเขาจะไปติดสายแพรนะครับพออุ่นๆเนี่ยเราจะกรีดจอได้ง่ายขึ้น
ให้บางๆนะผมเข้าไปนิดเดียวเข้าไปประมาณ 1-2 มิลแค่นั้นเองนะครับโอเคหลุดแล้วครับตอนนี้ก็กรีดกาวหลุดออกหมดแล้วนะครับค่อยๆยกขึ้นดูว่าสายแพรอยู่ด้านไหนนี่นะครับสายแพรเขาอยู่ด้านล่างฝั่งนู้นเมื่อสักครู่ผมกรีดไม่ถึงแน่ๆนะครับโอเคกาวเยอะมาเลยค่อยๆดึงออกนะครับเป็นกาวใสๆคุณจะต้องมีกาวมาด้วยนะเพราะว่าเซตก่อนเนี่ยเขาแถมกาวแต่ว่าแบตเตอรี่ชุดใหม่เนี่ยไม่ได้แถมกาวคุณจะต้องหาทางที่จะซื้อกาวมาเพิ่มนะครับรู้สึกกาวที่เขาแถมมาล็อตครั้งก่อนที่ผมเปลี่ยนเนี่ยดีมากๆเป็นกาวออกใสๆพอใสๆแล้วเนี่ยพอติดลงไปมันจะไม่เห็นคราบนะครับแนะนำว่าให้เอาเล็บขูดนิดนึงก็ออกแล้วครับตรงนี้รูปกาวออกมาก็ค่อยๆหยิบครับส่วนที่เป็นกาวเหนียวๆตรงนี้นะครับบริเวณที่เป็นขอบเห็นไหมครับด้านในแนะนำว่าให้ใช้ไม้จิ้มฟันที่เป็นไม้นะค่อยๆเขี่ยแซะออกนะครับเนี่ยหนีบออกเขาก็จะแปะกับไม้จิ้มฟันขึ้นมานะครับเบาๆเดี๋ยวจะไปโดนอุปกรณ์แล้วก็สายด้านในนะครับไม่ออกไม่เป็นไรบางทีก็ปล่อยให้เขาอยู่นิดหน่อยก็ได้นะครับโอเคจากนั้นง้างขึ้นครับเขาจะอยู่ท่านี้นะเอาไว้แบบนี้ก็ได้ไม่ต้องปลดทั้งหมดนะครับแล้วคุณจะต้องเอาน็อตตรงนี้ออกจะมีน็อต1ตัวอยู่บริเวณนี้นะครับโอเคออกมาแล้วครับใช้ไขควงของคุณเองก็ได้นะครับระวังน็อตหายวางไว้ดีๆนะครับจากนั้นก็ตรงนี้แซะตรงนี้ออกมานะครับค่อยๆคีบขึ้นมาถ้ามีปากคีบก็ใช้ปากคีบเบาๆก็ได้นะครับตรงนี้เขาจะเป็นสลักล็อกอยู่นะครับสังเกตดูตรงนี้จะค่อนข้างแน่นนะครับนี่นะเขาจะเหน็บอยู่เฉยๆเอาอันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาวางไว้บริเวณตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้เครื่องมือซ่อมมือถือที่เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เพื่อมางัดนะกลัวว่าถ้าเอาตรงนี้ไปงัดมันจะไปทิ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในนะครับก็งัดขึ้นมานี่นะครับก็งัดตรงนี้ขึ้นมาโอเคแล้วนะครับพอตรงนี้ขึ้นมาก็พร้อมที่จะดึงแบตออกได้แล้วครับนี่นะแบตออกมาแล้วนะครับในกรณีที่คุณถอดครั้งแรกปกติแล้วจะมีกาวอยู่ด้านหลังเยอะเลยแต่เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ที่ผมใส่ก่อนหน้านี้เป็นแบตเตอรี่สำรองกาวไม่มีนะครับเขาก็ลอกขึ้นมาหมดผมก็จะสะดวกหน่อยก็จะเอาแบตเตอรี่ตรงเนี้ยมาใส่แทนที่นะครับผมก็จะลองประกอบเข้าไปก่อนนะก่อนที่จะลอกกาวนะครับโอเคเขาลงล็อกพอดีตามนี้เลยผมแนะนำว่าให้คุณกดแบตเตอรี่ลงไปก่อนนะครับให้กดตรงนี้ทั้ง2ตัวนะตัวนี้เป็นของแบตเตอรี่นะครับด้านบนนะตรงนี้แล้วก็ระวังตัวนี้หลุดด้วยตรงนี้เป็นสายของแถบทองแดงรับแรงกดตรงนี้นะครับค่อยๆกดเนี่ยกดคู่เลยแบบนี้ผมชาร์จทิ้งไว้สักพักนาฬิกาก็บูตขึ้นมาแบบนี้นะครับชาร์จประมาณสัก10 นาทีนะรอเขาบูตขึ้นมาก่อนนะครับจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบกับนะครับยังไม่ได้ขันน็อตด้วยซ้ำก็ชาร์จเพื่อให้มั่นใจว่าเขาสามารถติดกลับมาเช็คนิดนึงอุ่นๆนะครับบริเวณแบตเตอรี่แล้วก็ในเครื่องก็แสดงว่าทุกอย่างก็ไฟเข้าแบตเตอรี่อยู่ครับรอเข้าบูตเสร็จก่อนนะครับกลับมาแล้วครับแบตเตอรี่หมดสนิทนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลือน้อยนะครับสังเกตดูเป็นสีแดงนะแบตเตอรี่ใหม่ของผมก็มาแบบหมดเลยประกอบเข้านาฬิกาแล้วไม่ติดก็จะเป็นจะต้องชาร์จแบตก่อนนะครับปล่อยให้เขาชาร์จสักพักครับจนตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับตอนนี้ก็ชาร์จมาจนแบตเตอรี่เยอะแล้วครับเป็นสีเขียวแล้วนะครับมาเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่24นะครับขั้นตอนถัดไปก็ผมจะ
แปะกาวนะครับเอาง่ายสุดก็งัดแบตขึ้นมาครับแล้วลอกแผ่นกาวด้านหลังครับตรงนี้ที่เป็นใสๆนะแล้วก็ประกบกลับเข้าไปให้แน่นนะครับเขาก็จะแปะกับด้านล่างโอเคเสร็จแล้วนะครับถัดมาก็กดตรงนี้ให้แน่นนะครับเช็คให้ดีๆว่ากดสนิทแล้วพร้อมทั้งเอาแผ่นดำๆที่เคยถอดออกนะครับมาประกบเข้าไปตัวนี้แล้วก็ใส่แผ่นยึดครับค่อยๆเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้นก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปนะครับมีน็อตอยู่ตัวเดียวโอเคพอตึงมือนะครับถือว่าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเช็คดูนะครับว่าทุกอย่างโอเคหรือเปล่านะครับลำดับสุดท้ายติดกาวครับผมจะใช้กาว B 7000นะเป็นกาวติดจอนะครับก็ถอดออกมาแล้วก็แปะปกตินี่แหละครับก็ค่อยๆติดนะครับเนื้อกาวจะเป็นใสๆนะค่อยๆทากรีดไปเรื่อยๆนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ประกบลงไปตรงๆนะครับเหมือนเขาออกแบบจอมาให้ค่อนข้างแน่นโอเคแล้วก็กดลงไปครับกดลงไปแน่นๆแบบนี้นะแนะนำว่าในระหว่างนี้ลองเช็คดูนิดนึงว่าโอเคหรือเปล่าแล้วก็ใช้มือปาดกาวออกด้วยก็ดีนะครับจะช่วยได้ถือว่าผมเช็ดกาวออกแล้วครับตอนนี้ก็ได้แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ติดกาวจอแล้วผมก็จะรัดพร้อมกับชาร์จไว้ทั้งคืนนะครับไว้แบบนี้เลยพร้อมแท่นชาร์จคิดว่าน่าจะโอเคนะปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้แหละนะครับชาร์จไปด้วยโอเคนะครับแบบบ้านๆมากๆเลยนะครับถือว่าเอาให้สำเร็จก็พอนะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาชาร์จอยู่สังเกตดูเขาขึ้นเป็นรูปสายฟ้าชาร์จอยู่นะครับก็เดี๋ยวทิ้งไว้ทั้งคืนครับถือว่าเรียบร้อยแล้วครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับสไตล์บ้านๆทำเองได้เลยอุปกรณ์ครบมีกาวมีชุดอุปกรณ์เปลี่ยนมีแบตเตอรี่แค่นี้ก็พอครับจุดสำคัญอยู่ที่เครื่องเป่าลมร้อนนะครับแล้วก็ตัวแซะเปิดหน้าจอถ้าเปิดหน้าจอได้ก็ถือว่าอย่างอื่นก็ไม่ยากแล้วครับผมชาร์จทิ้งเอาไว้ทั้งคืนนะครับตอนเช้ามาก็แบตเตอรี่เต็ม 100% โดยส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างโอเคนะแบตเตอรี่ประกัน1ปีนะครับท่านใดที่กำลังต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของนาฬิกา Apple Watch อยู่ก็ลองประยุกต์ใช้นะครับผมใส่ลิงก์แบตเตอรี่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลย